โอเคครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับทุกคนนะครับวันนี้ก็จะมานำเสนอนะครับตัวทวนสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับหรือเรียกว่ารีพิเตอร์นะครับซึ่งไปจัดมาจาก Lazada นะครับราคาที่ผมซื้อมานะครับ290 บาทนะครับมาดูในราคาปัจจุบันนะครับว่าเท่าไหร่นะครับ ราคาปัจจุบันก็289 บาทบาทหนึ่งก็จะ290แล้วนะครับ285 บาท250 บาทอันนี้น่าจะถูกสุดแล้วนะครับ250 บาทนะครับเน็ตไปไหนละนี่แหละครับเน็ต ใช้นะครับก็เลยในราคา250 บาทนะครับส่งจากไหนเนี่ยทำไมถูกจังโอเคนะครับผมก็สั่งมาตัวหนึ่งนะครับในราคา290 บาทนะครับตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวจะแกะมาดูว่าจะเป็นยังไงไม่มีขาตั้งกล้องนะครับ โอเคออกมาแล้วนะครับก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับข้อเสียของมันคือมันใช้ไฟจากพอร์ต USB นะครับพอร์ต USB แล้วทีนี้ไม่มีอะแดปเตอร์แถมมาให้นะครับถ้าจะเสียบในโน้ตบุ๊กก็ไม่รู้จะซื้อมาทำไมนะครับเราก็ต้องซื้ออะแดปเตอร์มาเพิ่มนะครับอันนี้คือข้อเสียเลยนะครับที่ผมสัมผัสได้นะครับก็จะมีอะแดปเตอร์ที่มีอยู่แล้วนะครับก็จะเสียบเข้าไปนะครับ พอเสียบเข้าไปแล้วก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้ครับโอเคเราลองเทสสปีดดูก่อนนะครับว่ามันได้เท่าไหร่นะครับอันนี้เชื่อมต่อตัว C นะครับโอเค C นะครับข้อ C Wi-Fi นะครับเป็น Wi-Fi ของโรงเรียนนะครับลองเทสสปีดดูว่าได้เท่าไหร่นะครับรอสักครู่นะครับลองเทสสปีดให้ดูว่ามันจะแตกต่างกันแค่ไหนนะครับสำหรับคุณสมบัติเบื้องต้นนะครับก็บอกว่าความเร็วสูงสุดได้300 เมกะบิตนะครับก็ไม่รู้ว่าหน่วยถูกไหมนะครับก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับรู้แค่ว่ามันใช้ได้นะครับก็เอามาใช้นะครับความเร็วสูงสุดได้อยู่ที่ 5.2 นะครับเฉลี่ยอยู่ที่ 4.3 นะครับ ค่าอัพโหลดอยู่ที่ 2.6 นะครับเฉลี่ยอยู่ที่ 2.0 นะครับโอเคจากนั้นนะครับผมก็ลองเอาตัวนี้ไปเสียบนะครับอยู่ที่หน้าห้องนะครับโอเคแบบนึง แล้วก็เอาไปเสียบอยู่ที่หน้าห้องผมเตรียมปลั๊กไว้แล้วนะครับเสียบแล้วไฟเหลืองจะขึ้นนะครับพอไฟสีฟ้าขึ้นแสดงว่าใช้ได้นะครับใช้ได้ทีนี้เราก็มาทดสอบกันครับ โอเคผมก็มาเชื่อมต่อตัวรีพิเตอร์นะครับตัวเมื่อกี้นะครับผมได้เปลี่ยนชื่อมาเป็น K-Note นะครับก็เชื่อมต่อครับเชื่อมต่อแล้วนะครับขึ้นเชื่อมต่อแล้วโอเค
จากนั้นเรามาดูเทสสปีดกันว่ามันจะแตกต่างกับตัว C ที่เราใช้เชื่อมต่อหรือไม่นะครับโอเคนะครับเห็นความแตกต่างไหมครับเมื่อกี้ได้แค่ไม่ถึง10 เมกนะครับตอนนี้อัพขึ้นมาเป็น30 เมกนะครับค่าอัพโหลดจากเมื่อกี้ที่ได้2นะครับตอนนี้อัพขึ้นมา20นะครับถึง23เลยนะครับโอเคแบตจะหมดแป๊บนึงนะครับโอเคนี่25เลยนะครับเห็นความแตกต่างไหมครับราคาแค่300นะคิดเลย300เนี่ยครับก็ราคา290 บาทนะครับเคอรี่มาส่งนะครับโอเคเห็นความชัดเจนไหมครับ30 เมกจากเมื่อกี้เท่าไหร่ครับไม่เกิน10นะครับแล้วมาดูกันครับว่าระยะที่ผมเชื่อมต่อนะครับตัว C มาจากไหนนะครับสำหรับตัว C นะครับนี่ครับเห็นอาคารฝั่งสนามฟุตบอลเขียวๆนู่นนะครับอยู่ฝั่งนู้นเลยนะครับตัวเราเตอร์เราอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วเราก็เชื่อมต่อมาใส่ตัวรีพิเตอร์ตัวนี้นะครับแล้วก็เทสสปีดให้ดูนะครับผมก็ขอจบการรีวิวนะครับตัวมี่รีพิเตอร์ Wi-Fi เพียงแค่นี้ครับข